7. สักขิพัพพสูตรว่าด้วยความเป็นผู้เหมาะสมที่จะประจักษ์ชัด 71. ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการเป็นผู้ไม่อาจบรรลุความเป็นผู้เหมาะสมที่จะประจักษ์ชัดในธรรมนั้นๆในเมื่อมีเหตุธรรม6ประการอะไรบ้างคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายเสื่อม 2. ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายคงที่ 3. ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายคุณวิเศษ 4. ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายชำแรกกิเลส 5. เป็นผู้ไม่ทำความเคารพ 6. เป็นผู้ไม่ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แลเป็นผู้ไม่อาจบรรลุความเป็นผู้เหมาะสมที่จะประจักษ์ชัดในธรรมนั้นๆในเมื่อมีเหตุภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการเป็นผู้อาจบรรลุความเป็นผู้เหมาะสมที่ประจักษ์ชัดในธรรมนั้นๆในเมื่อมีเหตุธรรม6ประการอะไรบ้างคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายเสื่อม 2. รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายคงที่ 3. รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายคุณวิเศษ 4. รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้คือธรรมฝ่ายชำแรกกิเลส 5. เป็นผู้ทำความเคารพ 6. เป็นผู้ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบได้ธรรม6ประการนี้แลเป็นผู้อาจบรรลุความเป็นผู้เหมาะสมที่จะประจักษ์ชัดในธรรมนั้นๆในเมื่อมีเหตุสักขิพัพพสูตรที่ 7 จบ